ดังนั้นญี่ปุ่นซึ่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนเหล็กจึงตั้งเป้าหมายการผลิตเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินที่ 18 ลำเรือแต่ละลำสามารถบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ 3 ลำดังนั้นแล้วสามารถปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ทั้งหมด 54 ลำพร้อมกันหากคุณดูข้อมูลจำเพาะของเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินมันเป็นเรือดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดที่มีระวางขับน้ำ 6,550 ตันความยาวรวม 121 เมตรและติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 140 มม. ซึ่งเป็นอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรือดำน้ำและมีปืนต่อต้านอากาศยาน 4 กระบอกและเครื่องยิงตอร์ปิโด 8 เครื่องนอกจากนี้ยังติดตั้งคาทาพอร์ตเครื่องดีดส่งอากาศยานระบบใช้อากาศอัดส่งและสามารถดำน้ำได้ลึกถึง 100 เมตรก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเรือรบคืออะไร 1. ต้องเป็นของกองทัพของประเทศ 2. ต้องมีเครื่องหมายของประเทศเช่นธงชาติ 3. หมายถึงเรือที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของทหารที่ดำรงตำแหน่งเป็นทางการของประเทศและปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพตัวอย่างเช่นเรือโจรสลัดไม่ใช่เรือรบเพราะแม้ว่าจะมีอาวุธแต่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของทหารและเช่นเดียวกับเรือตำรวจน้ำตามกฎหมายระหว่างประเทศก็ไม่ได้เรียกว่าเรือรบแม้ว่าจะติดอาวุธแต่ไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของทหารเช่นกันอย่างไรก็ตามเรือลำเลียงวัสดุอุปกรณ์อุปโภคบริโภคถูกจัดเป็นประเภทเรือรบหากเป็นของกองทัพเรือแม้ว่าเรือจะไม่ได้ติดตั้งอาวุธโดยได้ถึงเกาหลีในวันที่ 7 พฤศจิกายน หลังจากนั้นกองทัพไทยได้ฝึกซ้อมรบที่ปูซานเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นและทำการต่อสู้มากมายทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามเกาหลีและการต่อสู้ที่ประกาศความกล้าหาญของกองทัพไทยให้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนั่นก็คือการรบที่พ็อกช็อปฮิลที่เนินเขาพ็อกช็อปหรือเนิน 255 เนินเขาพ็อกช็อปหรือเนิน 255 เป็นชื่อที่กองทัพสหรัฐตั้งให้เนื่องจากเมื่อมองจากท้องฟ้าลักษณะภูมิประเทศคล้ายกับรูปร่างของพ็อกช็อปหรือเนื้อหมูสันนอกติดกระดูกเมื่อปลายเดือนตุลาคมกองทัพไทยได้รับคำสั่งให้ย้ายไปที่นั่นเพื่อป้องกันพื้นที่เนินเขาพ็อกช็อปณที่แห่งนี้เองพวกเขาได้รับชัยชนะจากการต่อสู้กับกองกำลังจีนที่มากันอย่างล้นหลามซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีขนาดใหญ่ของกองทัพจีนได้ถึง 3 ครั้งนับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 11 พฤศจิกายน จนเป็นที่กล่าวขานและได้รับสมญานามว่ากองพันพยัคฆ์น้อยกลัวถูกเปิดเผยต่อฝ่ายตะวันตกเหล่าวิศวกรชาวอเมริกันรู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับเทคโนโลยีที่ใช้ในมิก 25 เนื่องจากเครื่องยนต์ของมิก 25 มีประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงต่ำมากแต่กลับมีโครงสร้างที่เรียบง่ายและสร้างแรงขับมหาศาลคล้ายกับจรวดและการใช้วัสดุสแตนเลสในส่วนต่างๆของเครื่องบินเพื่อรักษาความแข็งแรงของตัวเครื่องในอุณหภูมิสูงระหว่างการบินด้วยความเร็วสูงซึ่งถือว่าแหวกแนวจากมาตรฐานการออกแบบเครื่องบินในสมัยนั้นพูดให้เกินจริงก็คือเป็นเครื่องบินรบที่ทำจากเหล็กหล่อในขณะที่เครื่องบินรบฝ่ายตะวันตกใช้อลูมิเนียมและไทเทเนียมราคาแพงเพื่อลดน้ำหนักแต่วิศวกรโซเวียตกลับเลือกใช้โลหะผสมเหล็กก้าที่แม้จะหนักแต่มีความแข็งแรงเพียงพอยิ่งไปกว่านั้นการประกอบโดยใช้หมุดย้ำอย่างหยาบๆทำให้วิศวกรอเมริกันต้องประหลาดใจอีกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากที่สุดคือหลอดสูญญากาศเรดาร์ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งที่ส่วนหน้าของเครื่องบินใช้หลอดสูญญากาศเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบดั้งเดิมทำงานโดยการหมุนพัดลมที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าเพื่อดูดอากาศเข้ามาจากนั้นอากาศจะถูกอัดผ่านคอมเพรสเซอร์และเมื่ออากาศร้อนขึ้นจากการอัดก็จะฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานส่วนเครื่องยนต์แลมป์เจ็ตที่ท่านเห็นบนหน้าจอนั้นเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ปรากฏการณ์แลมป์หรือแลมป์เอฟเฟกต์ในการอัดอากาศโดยเมื่ออากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ด้วยความเร็วเกินกว่า1 มัคการเปลี่ยนขนาดของช่องทางที่อากาศไหลผ่านจะทำให้ความเร็วของอากาศลดลงและความดันเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นวิธีการอัดอากาศที่เครื่องยนต์แลมป์เจ็ตใช้เนื่องจากความเร็วของอากาศที่เข้ามาต้องเกิน1 มัคเครื่องยนต์แลมป์เจ็ตจึงต้องบินด้วยความเร็ว1 มัคก่อนดังนั้นจึงต้องได้รับความช่วยเหลือจากเครื่องยนต์อื่นในการเพิ่มความเร็วให้ได้1